บทที่26คำกริยารูปถูกกระทำหนึ่งเปลี่ยนเสียงอุที่ท้ายคำเสียงอะและเติมเลลุเช่นโอซุเป็นโอซาเลลุยกเว้นคำกริยาที่ลงท้ายด้วยอุจะเป็นอุเป็นวะและเติมเลลุเช่นวาระอุเป็นวาระเลลุคำกริยากลุ่มที่2 ตัดหลุเติมหลาเลลุเช่นทาเบลุเป็นทาเบหลาเลลุคำกริยากลุ่มที่3ยกตัวอย่างเช่นบันไตสุลุเป็นบันไตสาเลลุแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคำกริยารูปถูกกระทำใช้บอกเล่าเหตุการณ์บุคคลหนึ่งที่ได้รับการกระทำอย่างหนึ่งจากใครหรือสิ่งใดสิ่งหนึ่งถ้าต้องการบอกว่าถูกกระทำจากใครให้ใช้คำช่วยนี้เช่นเซนไซนิจุยสาเลมัชิตะถูกอาจารย์ตักเตือนค่ะคำกริยารูปถูกกระทำอาจมีคำตรงซึ่งส่วนใหญ่มักเป็นสิ่งที่ประธานผู้ถูกกระทำเป็นเจ้าของเช่นอิซึไซฟูโวะเมซุมามาเลตะคะวากาลิมาเซนไม่รู้ว่าโดนขโมยกระเป๋าสตางค์เมื่อไหร่ประโยคที่ใช้คำกริยารูปถูกกระทำในภาษาญี่ปุ่นมีทั้งประโยคที่มีนัยว่าประธานเดือดร้อนหรือได้รับผลกระทบทางลบจากผู้ถูกกระทำจึงต้องพิจารณาจากบริบทประกอบด้วยตัวอย่างที่ไม่ได้แสดงความเดือดร้อนได้แก่มิสุนิโอจิตะโคโดโมวะเคซาสึคังนิตาสุเคและเลตะโซเดสได้ยินว่าเด็กที่ตกน้ำได้ตำรวจช่วยไว้ได้ค่ะอีกเรื่องนึงคือโนนิโนนิเป็นคำเชื่อมประโยคโดยแสดงหน้าโนนิเป็นเพนฟอร์มยกเว้นคำนามและคำคุณศัพท์โดยใช้นามนะอาจจะทีมนะโนนิตามลำดับมันแปลว่าทั้งที่โดยมีการใช้รูปเดเตแสดงสาเหตุเวิร์บรูปเตใช้แสดงสาเหตุได้โดยข้อความหน้าเป็นสาเหตุส่งผลให้เกิดสภาพหรือเหตุการณ์ในข้อความหลังในการใช้เดเตะแสดงสาเหตุต่างจากขละและโนเดะตรงที่ข้อความข้างหลังจะเป็นรูปประโยคขอร้องแนะนำชักชวนตั้งใจห้ามเหนืออนุญาตเป็นต้นนอกจากจะแสดงเหตุผลในการขอโทษและเหตุที่ทำให้เกิดความรู้สึกต่างๆได้ด้วยเช่นดีใจหรือเสียดายเช่นโอโซคุนาเตะสุมิมาเซนขอโทษที่มาสายครับadjective sukiru verb mas sukiru เมื่อเติม sukiru ท้ายคำคุณศัพท์หรือคำกริยามีความหมายว่าเกินไปหรือมากเกินไปยกตัวอย่างเช่นคำคุณศัพท์อิตัดอิและเติม sukiru เช่นหายะอิหายะเป็นหายะ sukiruเวิร์บเตชิเมาสำนวนนี้ใช้แสดงความหมายสองความหมายคือใช้เสริมความหมายของคำกริยารูปเตะว่าทำกริยารูปนั้นจนเสร็จหรือจนทำหมดเยี่ยงเช่นรีโพโตไคเตชิมะชิไมมาโชเขียนรายงานให้เสร็จกันเถอะเวิร์บการบักเตะเบงเคียชิทันหนุนี้เซเซกิงะโอกาลิมาเซนเดชตะพยายามตั้งใจเรียนแล้วแต่ผลการเรียนไม่ดีขึ้นครับสำนวนนี้ใช้เสนอความช่วยเหลือแก่คู่สนทนาเช่นเมื่อเห็นเพื่อนถือของที่ดูท่าทางจะหนักจึงอาสาช่วยถือของให้โอโมโซเดสเน่เดสุไดเดสุไดมาโชกะไดโชบุเดสอาริงาโตะโตไซมัสุ